ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจแต่ถ้าเมื่อใดดวงตามีปัญหาอันตรายครับแต่นับจากนี้ไปดวงตาของคุณจะไม่มีปัญหาเมื่อคุณตรงมาที่บริษัทเชียงดาวเฮิร์บผลิตแคปซูลสมุนไพรบำรุงสายตาที่รวมสารสกัดจากดอกดาวเรืองซึ่งเป็นดอกดาวเรืองนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาว่ากันว่ามีสารลูทีนและสารซีแซนทีนพร้อมวิตามินบำรุงสายตาครบครันนอกจากนี้ยังมีแปะก๊วยชอรีนไรโบฟลาวินวิตามิน B2 เบต้าแคโรทีนอัดแน่นรวมเป็น1แคปซูลที่จะช่วยบำรุงดูแลสายตาและถนอมดวงตาของท่านเมื่อท่านเพ่งดูจอคอมพิวเตอร์นานๆหรือดวงตาเสื่อมตามกาลเวลาเราสามารถฟื้นฟูดูแลได้ด้วยแคปซูลสมุนไพรสกัดจากดอกดาวเรืองที่บริษัทเชียงดาวเฮิร์บพร้อมบริการคุณด้วยการสั่งเริ่มต้นที่ 10,000 แคปซูลคุณก็สามารถเป็นเจ้าของสมุนไพรดูแลดวงตาบำรุงสายตาที่บริษัทเชียงดาวเฮิร์บจะผลิตให้คุณทันทีสนใจติดต่อสั่งผลิตกับคุณสุกัญญาผู้จัดการฝ่ายขายหมายเลขโทรความรวยรอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วเมื่อคุณเรียกใช้บริษัทเชียงดาวเฮิร์บเป็นผู้ผลิตสมุนไพรให้กับท่าน